รวมไปถึงถ้าเกิดเรามีเป้าหมายเพื่อ organ preservation option ของ RT ก็จะเป็นจุดนี้แล้วก็ในส่วนที่บรรเทาอาการนะครับอันนี้ก็จะทวนซ้ำต้องเพื่อเราจะได้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับการฉายรังสีนะครับในกลุ่มของ oral cavity cancer เนี่ยฟิลที่ฉายแสงก็จะเป็นในตำแหน่งของ primary site นะครับโดยทั่วไปที่เราจะ treat ก็คือตำแหน่งเราจะ treat คล้ายๆกับ surgery ผ่า primary แล้วก็ล็อก lymph node ใช่ไหมครับรังสีรักษาเราก็จะ treat ในตำแหน่งที่เป็น primary tumor กับ lymph node เหมือนกันก็จะเห็นว่าในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยก็จะเป็น simulation field นะฮะคือฟิลในการฉายรังสีของผู้ป่วยที่เป็น oral cavity primary ก็จะอยู่ที่ฐานคนนี้นะฮะเราก็จะ treat ที่ตรง primary site นะครับก็คือตรงนี้แล้วก็ร่วมกับ lymph node หลักๆก็คือโซน1กับโซน2นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในการ treat แต่ละโซนเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับ primary tumor site ของ oral cavity นะครับเช่นถ้าเป็นกลุ่ม oral tongue ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การเป็น lymph node ค่อนข้างเยอะเราก็ต้อง treat lymph node ค่อนข้างจะเยอะนะครับในทางฟิลต่างๆหรือว่าในกลุ่มของ floor of mouth นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของ CA lip อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยถ้าเกิด early stage การรักษาก็ฟิลการฉายก็อาจจะต้อง coverage โซนหนึ่งโดยการฉายก็จะเล็กลงนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์การไปlymph nodeเขาค่อนข้างต่ำอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตำแหน่งของโรคนะครับว่าใน oral cavity เนี่ยเป็น oral cavity site ไหนอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ tumor stage อะไร node stage อะไรนะฮะนี่ก็เป็นปัจจัยแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีการฉายนะฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอย่างเรื่องของ IMRT intensity modulated radiotherapy เนี่ยเราก็พบว่าทำให้เราสามารถจะ spare organ at risk ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในปัจจุบันก็เริ่มนำมาใช้ในการรักษาในมะเร็งส่วนของศีรษะและลำคอมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ nasopharynx ไม่ว่าจะเป็นในส่วน oral cavity oropharynx นะครับซึ่งก็มีการพรูฟแล้วว่าสามารถจะช่วย spare นะฮะ normal tissue อย่างเช่นต่อมน้ำลายทำให้ภาวะน้ำลายแห้งลดลงนะฮะเป็นต้นอันนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างของการใช้ IMRT ในผู้ป่วยนะครับที่เป็นมะเร็งในส่วนของ oral cavity นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเลือกว่าจะ treat นะครับในตำแหน่งไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็น T1 T2 N0 เนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะ treat แค่โซน1โซน2เท่านั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่าตัดแล้วเนี่ย node positive นะครับข้างนั้นเนี่ยเราต้อง treat node โซน1ถึงโซน5เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราต้องไกด์ไลน์นะครับว่าเราต้อง treat ในลักษณะนั้นนะครับปริมาณรังสีนะครับคงจะจำได้แล้วว่าคลาสที่แล้วเนี่ยผมได้เล่าถึงปริมาณรังสีที่ให้เป็น2 ray per fraction 5 fraction per week ใช่ไหมครับปริมาณรังสีในแต่ละ setting ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเช่นถ้าให้ adjuvant setting ก็คือ post operative เนี่ยปริมาณรังสีนะฮะ at least ก็ต้องให้60 เกรดถ้าจะให้มากกว่านั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ margin status เช่นถ้า margin positive เราก็จะ up dose ไป66 เกรดนะฮะ close หรือ positive margin แต่ถ้าเกิดว่า margin negative เนี่ยเราก็จะให้แค่60 เกรดอย่างนี้เป็นต้นในส่วนของ radical treatment คือในผู้ป่วยที่ยังไม่ได้ผ่าตัดเนี่ยปริมาณรังสีที่เราให้ได้เนี่ยนะครับก็จะถูกจำกัดด้วย organ at risk normal tissue ต่างๆเช่น bone และก็ soft tissue ที่อยู่รอบๆก็จะให้ได้เต็มที่สูงสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ 66-70 เกรดขึ้นอยู่กับ T stage ของ disease ถ้า T1 ก็จะให้ 66 เกรดถ้าเกิดว่า T2 T3 T4 ก็จะอัพขึ้นไป 70 เกรดนะครับในบางกรณีก็จะมีให้ concurrent chemoradiation ในบางตำแหน่งเช่น CA lip เนี่ยยกตัวอย่างอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะให้ brachytherapy เป็นการ boost ได้นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะฉาย microscopic tumor เนี่ยถึงประมาณ 50 เกรดก่อนนะครับฟิลที่ฉายก็จะเป็นฟิลที่คล้ายๆกับอันนี้นะฮะคล้ายๆกับรูปนี้อันนี้ก็จะถึง 50 เกรดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาย่อฟิลนะครับลงไปรอบๆ tumor นะครับ boost ขึ้นไปจนถึง 66-70 เกรดอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะที่เราฉายรังสีกันนะครับในปัจจุบันอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ MRT นะครับในส่วนของการให้รังสีเพื่อบรรเทาอาการปริมาณรังสีจะสั้นลงแต่ปริมาณรังสีต่อครั้งจะเยอะขึ้นนะครับก็คือฉายสั้นลงแต่ฉายปริมาณรังสีต่อครั้งเยอะขึ้นเป้าหมายเพื่อหวังผลให้ควบคุมอาการได้เร็วที่สุด
นะฮะและให้ผู้ป่วยที่มีคุณภาพชีวิตได้ดีที่สุดแล้วก็สามารถที่จะใช้เวลาส่วนที่เหลือหลังการรักษาเนี่ยไปแพลนอะไรต่างๆในชีวิตได้นะฮะเพราะฉะนั้นในการรักษาเป้าหมายภาคทางอาการเนี่ยเชดดูในการให้ก็จะสั้นเมื่อเทียบกับ radical treatment จาก radical treatment เมื่อกี้เราจะเห็นว่าถ้าจะฉายจนถึง60เกรด70เกรดต้องใช้เวลาประมาณ 6-7 สัปดาห์เลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็น palliative เนี่ยการฉายรังสีก็จะจบภายใน1สัปดาห์2สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับซึ่งโดยเป้าหมายก็คือเพื่อบรรเทาอาการให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อว่าในอนาคตเขากลับบ้านไปเนี่ยเขาได้มีเวลาเหลือมากพอเช่นจะไปลาใครจะไปจัดการมรดกจะไปจัดการพินัยกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นใน aim curative เราก็จะมีโปรแกรม follow up แบบนี้โดยทั่วๆไปหลังการรักษาเนี่ยเราก็จะนัด follow up ประมาณทุก 1-2 เดือนนะฮะหลังจากการรักษาในช่วงปีแรกๆแล้วพอ disease control ดีเนี่ยเราก็จะนัดห่างขึ้นนะครับจนสุดท้ายหลังจาก 5 ปีเราก็จะนัดเป็น annually ก็คือปีละครั้งนะครับเพื่อประเมินซึ่งก็จะประกอบด้วยการตรวจซักประวัติตรวจร่างกายต่างๆการตรวจทางหูคอจมูกนะฮะการประเมิน thyroid function test นะครับการประเมิน imaging ซึ่งก็ควรจะทำทุก 3-6 เดือนนะครับหรือว่าการตรวจเอ็กซเรย์ปอดเพื่อประเมินการกระจายนะครับในปอดของผู้ป่วยซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นการกระจายหรือว่าการกลับเป็นมาใหม่ของรอยโรคเนี่ยมักจะเกิดในช่วง 2-3 ปีแรกหลังการรักษานะฮะ 80% เลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงนะฮะจนหลัง 5 ปีก็จะค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผลข้างเคียงในการรักษานะฮะสไลด์นี้คงจะจำกันได้แล้วก็คือ acute กับ late complication ซึ่งใน head neck cancer เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ย oral cavity เนี่ยการฉายรังสีนะฮะอันแรกเลยที่ฉายข้างนอกก็คือ skin complication จากในรูปนี่ก็จะเป็น complication ที่ skin นะครับภาพข้างล่างที่เห็นหลังคอนี่ก็จะเป็นกลุ่มของ moist inflammation ซึ่งจะเกิดประมาณสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5 ของการฉายรังสีนะครับนอกนั้นก็จะมีเรื่องของ mucositis ก็จะรูปมุมล่างขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นภาวะเยื่อบุในช่องปากอักเสบนะครับรวมถึงการภาวะน้ำลายแห้งนะครับเนื่องจากรังสีเนี่ยเป็นทำปฏิกิริยากับต่อมน้ำลายทำให้น้ำลายส่วนใส serous group เนี่ยเขาผลิตได้น้อยลงทำให้น้ำลายเหนียวขึ้นข้นขึ้นซึ่งก็จะส่งผลให้เกิด late complication อย่างอื่นในอนาคตนะครับในส่วนของ late complication นะครับซึ่งเกิดหลังจากฉายจบไปแล้วเนี่ยประมาณ180 วัน 90-180 วันเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีหนึ่งเรื่องของ xerostomia พอน้ำลายแห้งน้ำลายเหนียวเนี่ย pH ในปากก็จะเปลี่ยนและคอมโพเนนต์กลายเป็นกรดมากขึ้นเกิดฟันผุได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะแอเรียในช่องปากที่รับ radiation เนี่ยฮิลลิ่งได้ไม่ค่อยดีซ่อมแซมได้ไม่ดีเกิดฟันผุฟันโยกฟันหลุดออกไปเนี่ยซ่อมไม่ดีก็จะเกิดปัญหาเรื่องฟันเกิดปัญหาเรื่องของ osteoradionecrosis ก็คือรังสีทำให้กระดูกตายนะฮะรวมถึงเนื้อเยื่อนะครับบริเวณที่ฉายรังสีเกิด fibrosis เหล่านี้ก็จะเป็นผลข้างเคียงของการฉายรังสีซึ่งเทคนิคการฉายรังสีในปัจจุบันอย่างเช่น IMRT หรือต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยลดผลข้างเคียงนะครับในตรงส่วนนี้ได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง dose cumulative dose ในแต่ละตำแหน่งเช่นภาวะเยื่อบุในช่องปากอักเสบก็จะเริ่มเกิดหลังจาก 3,000 เซนติเกรดนะครับหรือว่าหลังจาก 30 เกรดส่วนที่ผมเพสสีแดงไว้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ late toxicity นะครับเช่น brachial plexus สามารถ tolerate ได้ประมาณเท่าไหร่ก็คือ 55 เกรดคอร์ดเนี่ย spinal cord 45 เกรดอย่างนี้เป็นต้นหรือในกลุ่มของโบนนะครับ mandible เนี่ย tolerance อยู่ที่ประมาณ 60 เกรดนะครับผู้ป่วยก็จะมีปัญหาต่างๆในตำแหน่งอื่นๆที่ฉายแสงด้วยนะครับในส่วนของการดูแลเพราะฉะนั้นในกฎ strategy ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยในการดูแลผู้ป่วยในการฉายรังสีเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมผู้ป่วยตั้งแต่ก่อน treat ก็คือ before radiotherapy ระหว่าง treat และก็หลัง treat นะครับก่อน treat เนี่ยเราก็ต้องประเมินก่อนว่า diagnose เราเป็น cancer ผู้ป่วยมี underlying อะไร oral hygiene ผู้ป่วยเป็นยังไงความรู้ในเรื่องปากและฟันการดูแลช่องปากเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งเราถ้าผู้ป่วยยังไม่มีเราและก็น้องๆในฐานะที่เป็นทันตแพทย์ก็ต้องให้คำแนะนำตรงส่วนนี้นะครับการประเมิน dental exam นะฮะโดยทันตแพทย์ X-ray การประเมินน้ำลายนะฮะเพราะว่าหลังฉายอาจจะมีปัญหาน้ำลายแห้งนะครับ
แล้วก็แนะนำผู้ป่วยในเรื่องของการดูแลการฉายรังสีเช่นจะใช้เท่าไหร่ใช้อย่างไรนะครับระหว่างการฉายรังสีก็ต้องดูแนะนำในเรื่องของ oral hygiene ใช่ไหมครับการให้ฟลูออไรด์นะครับการทำความแนะนำในเรื่องการทำความสะอาดช่องปากนะครับต่างๆเป็นต้นแล้วก็หลังจากการรักษาก็ต้องมีการประเมินสุขภาพปากและฟันโดยอยู่เสมอนะครับโดยทั่วๆไปแล้วก็ประเมินติดตามนะฮะดูว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็เราต้องทำการดูแลนะฮะในแต่ละส่วนซึ่งโดยทั่วไปตั้งแต่ก่อนการศึกษาเนี่ยทางผมก็ต้องส่งให้ทางน้องๆเนี่ยประเมินสุขภาพในช่องปากและฟันก่อนแล้วก็ถ้ามีการถอนฟันเนี่ยก็จำเป็นที่ว่าต้องถอนฟันอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์ก่อนการฉายรังสีเสมอนะครับเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องแผลที่เกิดขึ้นในระหว่างการฉายรังสีนะครับแล้วหลังจากที่ฉายเสร็จจบเนี่ยผู้ป่วยไม่ควรจะทำฟันหรือทำหัตถการอย่างพวกถอนฟันเนี่ยอย่างน้อยประมาณ2 ปี 1-2 ปีเลยทีเดียวเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย normal tissue ที่ได้รับรังสีอาจจะยังซ่อมแซมตัวเองกลับมาได้ไม่ดีพอเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องการหายของแผลได้เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเราก็จะไม่ค่อยแนะนำหัตถการที่หนักๆนะฮะเช่นถอนฟันหรืออะไรในกรณีที่หลังฉายรังสีจบไปแล้วเพิ่งจบไปนะฮะด้วยเหตุผลเหล่านี้แต่ว่าถ้าในกรณีที่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำได้แต่ว่าก็ต้อง consider เป็นพิเศษมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการทำ oral assessment ก่อน treatment นะครับซึ่งก็ทางผมก็ต้องปรึกษาน้องๆไปว่าเพื่อแก้ไขปัญหา oral hygiene เรื่องของฟันผุต่างๆนะฮะรวมถึงประเมินในเรื่อง X-ray ต่างๆการแก้ปัญหาในเรื่อง nutrition นะครับเช่นการใส่ NGT หรือการ stostomy กระตุ้นให้ผู้ป่วยทานรวมถึง stop smoking stop alcohol drinking นะครับต่างๆอันนี้ก็จะเป็น criteria ที่ผมไปค้นเจอนะครับว่าเราจะถอนฟันเมื่อไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เป็น